ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการที่ทำยังไงก็ได้ที่เราเอ่อเปิดซื้อขายพระเครื่องนะครับแล้วก็ไม่ผิดข้อกฎหมายใดๆนะครับเพราะปัจจุบันเนี้ย หลายๆคนไม่รู้นะครับว่าจะทำยังไงแต่กฎหมายก็มันจะมีระบุเอาไว้ก็อย่างการซื้อขายเนี่ยที่ผมบอกไปแล้วมันจะมีอยู่2ระบบนะครับซื้อขายแบบปิดและซื้อขายแบบเปิดการซื้อขายแบบปิดก็คือเอ่อปิดการซื้อขายกันเองนะครับระหว่างบุคคลกับบุคคลอันนี้ก็คือจบไม่มีอะไรนะครับแล้วก็การซื้อขายแบบเปิดก็คือผ่านร้านค้าหรือผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ นะครับมันก็จะมีกฎระเบียบอีกอย่างหนึ่งแต่เราจะมาพูดถึงวันเนี้ยที่เอ่อพูดถึงในกลุ่มพ่อค้าเพราะผมก็ถือว่าผมเป็นกลุ่มพ่อค้าคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเราก็ต้องมาดูข้อกำหนดกฎระเบียบกฎหมายต่างๆนะครับกว่าจะมาถึงวันเนี้ยผมก็ทวิ่งทำอะไรเองทุกๆอย่างนะครับ เราก็มาดูก่อนอย่างเปิดร้านค้าหรือว่าเปิดการขายขายของหรือจะเปิดทำการบริการอะไรก็แล้วแต่1มันจะต้องมีการจดทะเบียนการค้านะครับก็ไปทำได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลนะครับหรืออบตทุกแห่งทั่วประเทศนะครับสามารถไปเอ่อแจ้งจดได้นะครับอันที่2 คุณแจ้งจดเป็นเปิดเป็นบริษัทหรือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนหรือเป็นร้านค้าปกตินะครับก็สามารถแจ้งได้เช่นกันนะครับแล้วก็สิ่งต่อมาที่จะต้องทำก็คือถ้าเกิดคุณมีการซื้อขายพระเครื่องก็ต้องไปทำใบอนุญาตค้าขายของเก่านะครับซึ่งเอกสารการค้าขายของเก่าเนี่ยเขาก็จะมีกฎระเบียบลงไว้ชัดเจนนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมเอามาขึ้นข้างหน้าให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็คือมีระบุเอาไว้เลยนะครับที่หน้าเอกสารผู้รับใบอนุญาตให้ประกอบอาชีพค้าของเก่าจะต้องถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมการขายทอดตลาดและค้าของเก่าพุทธศักราช2474 เห็นไหมครับ มีระบุไว้ตั้งแต่ปี2474นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติม รวมทั้งกฎกระทรวงที่ออกตามความในพระราชบัญญัติดังกล่าวอย่างเคร่งครัด หากผู้รับใบอนุญาตรายใดกระทำฝ่าฝืนหรือพยายามหลีกเลี่ยงหรือจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวจะต้องได้รับโทษตามที่บัญญัติไว้ดังต่อไปนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็มีหลายข้อที่บัญญัติไว้แต่ผมจะเอาใจความสำคัญมานะครับ ในเมื่อเนี่ยเราก็เห็นเอกสารแล้วว่ามีการระบุไว้ตั้งแต่2474นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆฟังตามไปใครเข้ามาทันก็ไอ้ก็ไอ้นั้นนะใครเข้ามาไม่ทันเดี๋ยวตั้งคำถามทิ้งเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตอบในท้ายคำถามแล้วก็คลิปนี้ผมก็จะเอามาเปิดไว้ในช่องยูทูบของผมด้วยนะครับอาแล้วมาดูระเบียบอันนี้จะเป็น ระเบียบข้อที่3นะครับถ้าเกิดข้อ1เนี่ยผมจะอ่านให้ฟังเลยตรงนี้ก็ได้ข้อ1นะครับผู้รับใบอนุญาตไม่แสดงใบอนุญาตไว้ในที่อันควรมองเห็นได้แจ้งชัดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับทุกคนต้องมีใบอนุญาตค้าของเก่านะครับข้อที่2ผู้รับใบอนุญาตไม่ไปติดต่อขอรับใบแทนใบอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ผู้ออกใบอนุญาตภายใน7วันนับแต่วันที่ใบอนุญาตสูญหาย
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับข้อที่3ผู้รับใบอนุญาตไม่มีสมุดบัญชีหรือจดรายการข้อสำคัญทั้งปวงแห่งการค้าตามแบบที่กำหนดหรือมีสมุดบัญชีแต่เจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตยังไม่ได้ลงนามและยังไม่ได้ประทับตาต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทเห็นไหมครับนี่คือข้อ3นะครับแล้วในสมุดบัญชีเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างอันนี้นะครับ เราจะเห็นเลยจากข้างบนหัวเนี่ยบัญชีสำหรับผู้ทำการค้าของเก่านะใบอนุญาตเลขที่ต้องระบุเอาไว้นะครับชื่อสกุลสถานประกอบอาชีพนะครับบ้านเลขที่เขาดูจากนี้นะครับถนนตำบลอำเภอจังหวัดนะครับอันนี้เป็นของสถานประกอบการนะครับแล้วที่เราต้องลงไว้ข้างในเนี้ยคืออะไรเห็นไหมจะลงมาเป็นข้อเลยนะครับจะมีเลขที่เลขลำดับตรงกับสิ่งของประเภทลักษณะตำหนิรูปพรรณขนาดน้ำหนักหรือจำนวนได้มาอย่างไรจากใครนี่คือประเด็นสำคัญนะครับที่ลงระบุไว้ได้มาอย่างไรจากใครวันเดือนปีที่รับของมานะครับราคาซื้อจำหน่ายไปแก่ใครราคาขายวันเดือนปีที่ขายและก็ช่องสุดท้ายคือหมายเหตุนะครับนี่คือเอกสารค้าของเก่านะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยมันมีความทันสมัยตั้งแต่2474แล้วทำไมผมถึงบอกว่ามีความทันสมัยตั้งแต่2474นะครับการซื้อขายของที่เป็นของเก่าเนี่ยมันจะมีมูลค่าการซื้อขายที่สูงขึ้นถูกไหมครับ พอมีมูลค่าการซื้อขายที่สูงขึ้นเนี่ยประวัติต่างๆก็ต้องทำเอาไว้เหมือนกับข้อความที่เห็นเราเห็นในหน้าเอกสารเนี่ยนะครับเหมือนกับคุณไปซื้อรถยนต์นะครับรถยนต์รุ่นอะไรปีอะไรจะมีลงระบุไว้ในสมุดทะเบียนรถถูกไหมครับคุณไปซื้อที่ดินก็จะมีโฉนดมีสลักหลังเอาไว้ที่หลังโฉนดว่าใครเป็นผู้ถือครองมาบ้างนะครับปัจจุบัน เป็นสมบัติของใครนะครับชื่อล่าสุดเป็นของใครนะครับแล้วก็มีไอการส่วนราคาการซื้อขายเนี่ยของกรมที่ดินก็จะมีราคาเขาเรียกว่าราคาประเมินนะครับราคาประเมินเนี่ยเขาจะเป็นประเมินขั้นต่ำเอาไว้นะครับส่วนราคาซื้อขายไปเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยเขาจะไปเข้าในข้อกฎหมายของสรรพากรแล้วบางคนยังไม่รู้ว่าการซื้อขายเนี่ยถ้าเกิดเป็นร้านค้านะครับเป็นร้านที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยประวัติเหล่านี้คุณต้องทำเอาไว้นะฮะแต่ปัจจุบันที่ผมทำการสืบค้นหรือค้นหามาอะไรก็แล้วแต่หรือมี หลายๆที่ผมกล้าบอกได้เลยว่าทุกที่นะครับระบุไว้ว่าซื้อขายไม่ต้องมีใบรับรองนะครับคำว่าใบรับรองการรับรองเอกสารนี้ก็คือใบรับรองนะครับเอ่อการซื้อขายก็ต้องมีสัญญาการซื้อขายถูกไหมครับหนังสือสัญญาก็คือใบเซอร์ก็คือใบรับรองเหมือนกันนะครับเอกสารเกี่ยวกับการเก็บอัตลักษณ์ของที่คุณไปซื้อสินค้าจากแต่ละที่แต่ละแห่งอันนี้ก็คือใบรับรองนะครับและเขาจะผู้ใดประกาศอยู่ข้างหลังว่าใบเซอร์อันเนี้ยมันไม่มีผลทางกฎหมายผมบอกเลยนะครับทุกใบมีผลทางกฎหมายหมดนะไม่งั้นคุณจะสามารถระบุได้ยังไงว่าซื้อมาจากใครวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ปัจจุบันที่ผมเห็นใบเซอร์ต่างๆมันไม่มีการบอกชื่อผู้ครอบครองนะครับหรือผ
ผมไปดูของสมาคมหลักก็แล้วแต่หลายๆคนที่มีใบเซอร์อยู่นะครับก็ไม่มีชื่อผู้ครอบครองไว้อย่างชัดเจนมีแค่บางองค์เท่านั้นที่มีชื่อผู้ครอบครองเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับแต่ขนาดน้ำหนักอัตลักษณ์ต่างๆก็ไม่สามารถที่จะสืบค้นได้จึงเป็นช่องว่างทำให้เกิดการฉ้อโกงนะครับแล้วก็ทำให้เกิดอะไรอะการตรวจสอบที่ไม่สามารถระบุลงไปแน่ชัดได้นะครับซึ่งเอกสารเหล่าเนี้ยมันมีที่ผมบอกแล้วว่ามันมีการกำหนดเป็นบทกฎหมายตั้งแต่ปี2474นะครับแล้วตอนเนี้ยผ่านมาแล้ว90กว่าปีจะครบ100 ปีแล้วนะครับอีก7 ปีเองก็ครบ100 ปีแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆเห็นบทความเหล่าเนี้ยแล้วเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะครับว่ามีการระบุเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับมีการปรับโทษปรับนะครับแล้วก็โทษจำนะไปดูข้อที่4ข้อนี้ผู้รับใบอนุญาตไม่แจ้งแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือนายทะเบียนทันทีเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่าทรัพย์ที่มีผู้มาเสนอให้ขายหรือโอนให้ตนนั้นเป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยทางทุจริตนะครับต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง3 ปีหรือปรับตั้งแต่10,000 บาทถึง30,000 บาทนะกรณีเป็นการกระทำเกี่ยวกับทรัพย์อันเป็นโบราณวัตถุหรือศิลปะวัตถุตามกฎหมายว่าด้วยโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5 ปีถึง15 ปีหรือปรับตั้งแต่50,000 บาทถึง150,000 บาทเห็นไหมครับโทษมันมีทั้งโทษจำโทษปรับนะครับแล้วเอ่อ ในเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยพระเครื่องเราเป็นวัตถุชิ้นเล็กๆนะครับผมตั้งแต่ที่ผมทำมาผมก็พยายามศึกษาข้อกฎหมายเหล่านี้ปัจจุบันก็เกี่ยวกับพระเครื่องเป็นของสะสมมันก็เหมือนกับเหรียญที่ระลึกนะครับเป็นกฎหมายเดียวกันกับเหรียญที่ระลึกก็ปรากฏว่ามันไม่มีความเกี่ยวโยงกับศิลปะวัตถุและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นะครับหรือไอโบราณวัตถุอันเนี้ยไม่เข้าข่ายแต่สิ่งที่จะไปเข้าข่ายจริงๆก็คือตามมาที่หน้านี้บทความที่ผมจะขยายให้มาได้มาอย่างไรจากใครสมมุติว่ามีเซียนท่านหนึ่งที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรับซื้อว่าซื้อมารับซื้อองค์เป็นล้านๆนะครับก็ต้องระบุราคาถูกไหม แต่ไม่ใช่แบบการที่แบบไปวางทำคลิปคอนเทนต์นะครับซื้อขายผ่านเงินสดเงินสดก็คุณก็ต้องระบุเอาไว้แล้วมันมีความเกี่ยวโยงกับสรรพากรยังไงแหล่งรายได้ที่คุณซื้อเข้ามาคุณต้องระบุไว้ใช่ไหมครับว่าซื้อมาจำนวนเท่าไหร่แล้วต้องมีการทำเอกสารการเสียภาษีและที่บอกว่ามันมีความเกี่ยวโยงกับเส้นทางภาษีคือคุณ ซื้อขายอะไรก็แล้วแต่ที่มีรายได้เกิน1,800,000 บาทต่อปีนะครับต้องเข้าจดVAT ทันทีนะครับและการเข้า VAT ทันทีเนี่ยบังคับให้เข้า VAT ทันทีเลยนะครับและการเข้า VAT ทันทีจะต้องประกอบเอกสารอะไรบ้าง1เอ่อชื่อผู้ชื่อเจ้าของชื่อที่อยู่นะครับแล้วก็เลขบัตรประชาชนเบอร์โทรคุณต้องเก็บอันเนี้ยไว้เพื่ออะไรเพื่อเอาไว้ยืนยันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีการซื้อขายวัตถุชิ้นนั้นๆในวันที่เท่าไหร่นะครับราคาที่ซื้อเข้ามาต้องระบุไว้ด้วยแล้วในเมื่อคุณต้องจด
จัดการเรื่องภาษีต้องมีการชำระภาษีหักณที่จ่ายไม่ว่าจะเป็นกรณีเงินสดหรือเงินโอนอะไรก็แล้วแต่เป็นเช็กหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ให้แล้วก็ยื่นเอาไว้ยื่นกับสรรพากรตอนมันจะมีทั้งรายเดือนรายปีนะครับเนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณจำหน่ายไปให้แก่ใครก็ต้องระบุเอาไว้ในเอกสารเช่นกันเห็นไหมครับในเอกสารการซื้อขายของเก่าเนี่ยต้องมีระบุเอาไว้ชัดเจนว่าจำหน่ายไปแก่ใครราคาขายไปเท่าไหร่เห็นไหมจะมาเกี่ยวโยงกับรายได้ทันทีถ้าเอ่อพ่อค้าคนใดทำทุกอย่างถูกต้องเนี่ยเห็นไหมในช่องราคาซื้อนะครับเราสามารถเอาตรงเนี้ยไปยืนยันกับสรรพากรได้นะครับว่ามันมีการซื้อขายยังไงบ้างคนขายอะบอกเลยว่าเอ่อมีความผิดเกี่ยวกับการคนที่เอาวัตถุมาฝากขายก่อนดีกว่าเอาทรัพย์สินของมรดกที่บอกกล่าวอ้างว่าได้รับการตกทอดหรือการเก็บสะสมมานะครับเอาไปขายแท้จริงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะได้รับการยกเว้นภาษีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าได้รับการยกเว้นทางภาษีเนี่ยอัตราน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แต่สุดท้ายก็ต้องไปโดนหักภาษีณที่จ่ายนะครับเราก็ต้องเสียภาษีโดนหักทำต้องจริงๆอะต้องทำเอกสารหักภาษีณที่จ่ายนะครับ แล้วจำหน่ายไปแก่ใคร เพราะส่วนใหญ่ที่ผู้ที่ประกอบการเป็นร้านค้าเป็นบริษัทร้านค้าอะไรก็แล้วแต่จะต้องระบุลงไปในเอกสารให้ชัดเจนเห็นไหมครับคุณซื้อมาสมมุติว่าผมซื้อพระทำคลิปซื้อพระบอกซื้อพระมาล้านหนึ่งผมก็ต้องระบุไว้นี่คือการลงสต็อก นะผมจะซื้อเพราะร้านค้าไม่ใช่ผู้สะสมต้องแยกแยะก่อนนะครับระหว่างร้านค้ากับผู้สะสมเนี่ยต่างกันร้านค้าไม่ใช่ผู้สะสมซื้อมาต้องระบุลงไว้ชัดเจนเพราะว่าอะไรเรามีเอกสารสมุดบัญชีสำหรับซื้อขายของเก่านะครับแล้วถ้าเกิดคุณยืนยันสามารถยืนยันที่มาของทรัพย์สินอันนั้นได้นะครับคุณขายไปให้ใครก็ต้องมีการเก็บประวัติไว้ถูกไหมครับว่าขายไปเท่าไหร่สมมุติคุณซื้อมาล้านหนึ่งคุณอาจจะขายขาดทุน7-8แสนก็ต้องระบุเอาไว้ในเอกสารนะครับหรือถ้าเกิดขาดทุนคุณสามารถเอาไปแจ้งสรรพากรได้ว่าคุณไม่มีรายได้นะครับคุณขาดทุนไป200,000เอาตรงเนี้ยเข้าไปแจ้งได้แต่ประเด็นคือไม่มีพ่อค้าคนไหนอะที่แบบซื้อเข้ามาแล้วขาดทุนนะครับแล้วจำหน่ายไปแก่ใครก็ลงระบุต้องลงระบุไว้เห็นไหมครับวันที่ขายหมายเหตุ คำว่าหมายเหตุเนี่ยผมเคยถามข้อมูลทางสรรพากรแล้วถ้าเกิดมันมีการซื้อขายวัตถุชิ้นนี้ออกไปแล้วมีการนำคืนเข้ามานะครับถ้ามีการตกลงตามตกลงสมมุติว่ามีการซื้อมาแล้วก็คืนมาในราคาเท่าเดิมนะครับสามารถสืบค้นที่ไปที่มาได้เอามาระบุไว้ในนี้นะครับแล้วก็ยื่นแก่สรรพากรสรรพากรก็เอ่อสามารถลงรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับก็จะโดนยกเว้นเรื่องภาษีเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพราะทุกอย่างมันตรวจสอบได้แต่ปัจจุบันแท้จริงแล้วมันไม่สามารถที่จะตรวจสอบอะไรได้เลย นะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีใบอนุญาตหรือไม่มีแต่ผมบอกเลยว่าเอ่อที่ทำการค้าขายเกี่ยวกับพระเครื่องส่วนใหญ่นะครับไม่มีใบอนุญาตแล้วที่มีใบอนุญาต
ผมก็บอกแล้วว่าผมสามารถที่จะทำการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทต่างๆซึ่งบริษัทต่างๆที่เปิดทำการมาแล้วเนี่ยไม่มีบริษัทไหนชัดเจนเลยสักบริษัทหนึ่งนะครับนั่นหมายถึงความน่าเชื่อถือก่อนที่เราจะลงทุนอะไรเสียแล้วก็แล้วแต่ทุกอย่างเขาจะระบุไว้เลยแล้วว่าขอให้คุณการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับแต่ก่อนที่เราจะทำการเสี่ยงเนี่ยเราต้องดูข้อมูลความชัดเจนของแต่ละบริษัทก่อนว่ามีการทำเอกสารเอาไว้ยังไงบ้างมีการส่งภาษียังไงเพราะถ้าเกิดวันหนึ่งต่อให้แบบคุณเป็นบริษัทที่ดีที่สุดในโลกใบนี้แต่คุณหลบเลี่ยงภาษีนะครับวันหนึ่งเอ่อผมเป็นบริษัททุกวันนี้ผมเป็นบริษัทแต่ถ้าเกิดผมยังหลบเลี่ยงภาษีอยู่นั่นหมายถึงผมถือระเบิดเวลาไว้กับตัวเองถูกไหมครับวันดีคืนดีเจ้าหน้าที่เข้ามาขอตรวจสอบนะครับแล้วผมสำแดงไม่ได้นั่นหมายถึงกิจการของผมสะดุดลงทันทีแล้วเมื่อไหร่ที่กิจการผมสะดุดก็จะมีผลพวงอย่างอื่นออกมาไม่ว่าจะเป็นการโดนภาษีย้อนหลังนะครับหรือเอ่อต้องรออะไรอะต้องโดนอายัดบัญชีนะครับนั่นหมายถึงธุรกรรมใดๆผมไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลยนะครับแล้วก็อย่างปัจจุบันเนี้ยที่ผมเห็นเอ่มีข่าวการคืนพระกันยกใหญ่นะครับที่มีการคืนพระเพราะว่าอะไร1คือในอดีตเกือบจะ100 ปีแล้วอะมันไม่มีใครทำประวัติอย่างเงี้ยเอาไว้ชัดเจนนะครับถ้ามันมีการทำไว้ชัดเจนนะผมขอดูเอกสารทั้งๆที่บางอย่างที่ผมสืบค้นมาเนี่ยพระบางองค์เคยมีประวัติติดรางวัลในอดีตนะครับซึ่งพอมาถึงปัจจุบันปุ๊บพระที่เป็นบล็อกเหล่านั้นกลายเป็นพระเก๊ทันที กลายเป็นสิ่งเทียมซึ่งโดนกล่าวหาว่าเป็นสิ่งเทียมนะครับแต่ของที่เขามีที่เขาเปิดร้านทำการขายบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นแท้จริงเขานิยมการเล่นแบบนี้เขาเล่นแบบนี้เป็นสากลนะครับแล้วแบบนี้ที่เขาว่ามีการตรวจสอบมีการสืบค้นที่ไปที่มายังไงได้หรือเปล่าก็ไม่มีเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมก็บอกแล้วว่าผมเป็นบริษัทที่ทำตรงเนี้ยออกมาได้แบบชัดเจนที่สุดแล้วก็ที่ผมออกมาต่อไปเนี้ยผมจะมาพูดคลิปเหล่าเนี้ยแล้วก็จะมีความเกี่ยวโยงกับข้อกฎหมายต่างๆนะครับ1เพื่อที่จะให้เกิดการแข่งขันจริงๆแล้วผมต้องการให้สังคมผู้สะสมพระเครื่องนะครับ ทุกอย่างมีความชัดเจน มีความถูกต้อง สามารถก้าวออกสู่สากลได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะทุกๆอย่างเนี่ยมันสามารถสืบค้นที่ไปที่มาได้นะแล้วปัจจุบันผมก็ระบบที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าเป็นระบบเดียวกับบล็อกเชน คำว่าบล็อกเชนหรือเงินดิจิทัลที่เอ่อมีการกล่าวถึงปัจจุบันนี้เป็นอย่างสูงนั่นหมายถึงข้อมูลมันไม่สามารถที่จะถูกลบหรือก๊อบปี้ออกไปที่นู่นที่นี่ได้การก๊อบปี้มันตัวที่ก๊อบปี้น่ะมันคือของที่เลียนแบบถูกไหมครับแต่ไอ้ของเหรียญที่เป็นต้นฉบับจะมีเลขรหัสอันเดียว นะฮะนั่นหมายถึงเหรียญบิตคอยน์คุณจะสร้างมากี่ร้อยกี่ล้านเหรียญก็แล้วแต่มันก็คือเลขรหัสทั้ง100 ล้านเลขรหัสอันนั้นนะครับ
ก็เหมือนกับพระเครื่องทุกองค์ก็มีองค์เดียวนะครับแล้วก็ผมก็เก็บอัตลักษณ์โดยการถ่ายรูปอย่างละเอียดเก็บเอาไว้นะครับทำประวัติไว้อย่างชัดเจนเพราะเวลาการซื้อขายหรือมีปัญหาใดๆสามารถเอาวัตถุชิ้นนั้นๆออกมาเป็นวัตถุพยานได้ทั้งระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมีความชัดเจนขนาดไหน เรื่องราคาการซื้อขายมีการหลอกลวงการซื้อขายหรือไม่เอ่อซื้อขายผิดองค์หรือซื้อการซื้อขายผิดวัตถุประสงค์สามารถนำสืบได้ทั้งระบบนะครับป้องกันการฉ้อโกงได้ทั้งระบบเลยนะครับทั้งนั้นก็ที่ผมบอกแล้วว่าในสมุดเกี่ยวกับการซื้อขายของเก่าเนี่ยมันมีความทันสมัยมาตั้งเป็น100 ปีแล้วนะครับแต่ปัจจุบันเราไม่ได้เอามาใช้กัน สำหรับคลิปนี้ก็ครึ่งชั่วโมงอ่ากะคิดกะทำคลิปประมาณสักไม่กี่นาทีอธิบายไปมาๆก็จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดตอนเนี้ยมีใครสงสัยอะไรอะสามารถตั้งคำถามมาได้นะแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอย่างเงี้ยออกมาตามมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้พี่ขุนเดชนะครับเข้ามาคอมเมนต์ คนเขารู้กันหมดแล้วครับแต่คนที่ยังไม่รู้กำลังโชว์ความรู้ดีๆครับก็ผมบอกอะทุกอย่างอะมันมีข้อกฎหมายระบุไว้นานแล้วครับโอเคถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็เดี๋ยวผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปติดตามได้ในช่องยูทูบตี lab ก่อสร้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปเนี้ยลงไปในช่องตี lab ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ